ได้สมัยก็ได้ใช้คือเหตุผลที่ผมมาซื้อรถฟอร์ดในวันเนี้ยคือผมเนี่ยครับรถของพี่สาวมาก่อนแล้วก็ลักษณะการขับจะขึ้นตัวดีขึ้นการลิงทรงก็ดีครับแล้วก็เที่ยวคือก็ดีมากๆเลยไม่ใช่พอน้องฟอร์ดการแนะนำในกลุ่มฟอร์ดนี่ผมเดียวเอารถฟอร์ดนี่ครับ